เป็นร่องน้ำสายเดียวในผืนป่ามรดกโลกดงพญาเย็นที่มีจระเข้น้ำจืดเส้นนี้เป็นเส้นหลักของจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยปีนี้พี่เจอตัว10 บวกแล้วเพราะว่ามีการติดกล้องแล้วก็มีการสำรวจเจอมากกว่า10 ตัวโอเคซึ่งเป็นตัวดั้งเดิมแล้วก็เป็นตัวที่เรามีการนำกลับเข้ามาปล่อยใหม่มีการสำรวจแล้วก็ดูสายพันธุ์เขาเรียกว่าอะไรเช็คสายพันธุ์มันว่ามันเป็นจระเข้สยามแล้วเราก็เอากลับลงมาปล่อยใหม่ก็มีอยู่4 เบอร์ด้วยกันก็คือ4 ตัวแต่ยังไม่ขึ้นมาถึงเรานะครับเพราะว่าน้ำเราค่อนข้างที่จะน้อยตัวจระเข้เองก็จะอยู่ในร่องน้ำนี่แหละจะอยู่ด้านล่างตรงร่องน้ำห้วยน้ำเย็นด้านล่างตรงลานหินดาดฝั่งนู้นนะครับทีนี้เส้นทางที่เราจะเดินเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเส้นทางที่พี่เปิดไว้ตอนที่จะรับท่านองคมนตรีที่จะมาแล้วท่านไม่ได้ใช้เส้นนี้เพราะว่าปกติของเราจะเป็นป่าปิดยังไม่ได้มีเส้นทางสงสัยงานนี้จะได้นั่งทั้งคืนแห่งนี้คือที่ตั้งอุทยานสัตว์ป่าไม้นานาพันธุ์นั้นยังอุดมสมบูรณ์หากได้มาโยนสีดาจะดลให้ความอบอุ่นสีดาป่านี้สมบูรณ์สร้างความสมบูรณ์หลากมากมีสัตว์ป่ามากมายได้อาศัยป่าแห่งนี้เป็นแหล่งคอยชุบชีวิตคือเกียรติศักดิ์ศรีของป่าไม้ไทยแควมะค่ามานทาราและลานหินแสนประทับใจเมื่อไปส่วนมันส่วนพอทำข้างข่าวหาตะเคียนล้วนก็หน้ามองบังเสียงสร้างความสมดุลห
หลากมากมีสัตว์ป่ามากมายได้อาศัยป่าฝ่ายเป็นแหล่งคอยชุบชีวิตคือเกียรติศักดิ์ศรีของป่าไม้ไทยนับนะแผ่มะค่ามานทาราและลานหินใหญ่แสนประทับใจเมื่อไปสวนมันสวนทองคำข้างข่าวหาตะเคียนล้วนก็หน้ามองฟังเสียงชะนีนกร้องผู้กองที่จุดชมวิว